ใช้คำว่ารถมาในโทนค่อนข้างนุ่มครับนี่วิ่งด้วยความเร็วประมาณ45มันก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงการโยนสักเท่าไหร่พร้อมแล้วไปได้โอ้โหดึงน่ากลัวเกาะโค้งอยู่นะเกาะดีนะนี่ครับมา0-100ไปกดหนักดึงหลังติดเบาะเลย M6 นี่ก็ได้พวงมาลัยขวามาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวงมาลัยขวาแล้วนั่นหมายความว่าในบรรดา4คันที่เราขับกันวันนี้ครับคันนี้ผมชอบที่สุดแล้วช่วงล่างต่างๆอะไรนี่คือมาแบบมาดีเลยรถเล็กคล่องตัวขับสนุกเอาเป็นว่าถ้าขับแบบสลาลมเมื่อกี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยานะครับคลิปนี้จะพาทุกคนมาทดลองขับ BYD 4 คันเป็นการขับแบบชิมลางนะและเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า4คันนี้จะมีคันไหนมาขายในเมืองไทยบ้างนะครับส่วนคลิปที่เป็นเรื่องราวของทั้ง4คันที่เป็นรายละเอียดต่างๆผมมีลงมาให้แล้วคลิปนี้จะเป็นการขับเพียงอย่างเดียวนะครับและเป็นการขับรวมทั้ง4คันนะครับไล่เรียงไปตามคิวซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้คิวไหนอย่างไรนะแต่ถ้าจะใบให้ตรงนี้ถามว่ามีคันไหนจะขายบ้างก็ขอเล่าตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือคันแรก BYD Seagull ยังไม่มีพวงมาลัยขวาก็รอลุ้นกันอยู่ส่วนคันต่อมาคือ M6 คันนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้ว Sea Lion 7 พวงมาลัยขวาแล้วและคันสุดท้าย Denza D9 ยังไม่เป็นพวงมาลัยขวาแต่ว่าเขาได้ประกาศไว้แล้วว่าจะทำตลาดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Denza D9 ซึ่งแผนการตลาดในปีนี้เขาบอกเลยว่าจะมีการเปิดตัวรถใหม่ทั้งหมด5รุ่นตอนนี้เปิดมา1รุ่นนั่นหมายความว่าช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะมีการเปิดอีก4รุ่นแต่จะใช่4รุ่นนี้หรือเปล่าจะมีกี่รุ่นมีอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังผมสรุปในตอนท้ายส่วนการขับวันนี้จะเป็นการขับแบบชิมลางสั้นๆเรื่องราวเป็นยังไงไปได้ถึงคิวทดลองขับนะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับและเดี๋ยวขออนุญาตขับคันนี้ครับ Denza D9 จริงๆคันนี้มันเหมาะกับการที่จะต้องนั่งนะหรือว่านั่งดีสำหรับคันแรกในการขับคราวนี้ครับเป็นเจ้า Denza D9 นะก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่แต่เดี๋ยวมีรุ่นพวงมาลัยขวาซึ่งในแผนการทำตลาดเนี่ยเขาจะแยกแบรนด์ออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่แบรนด์ BYD นะครับโดยแต่ละดีลเลอร์ก็จะมีโชว์รูม1โชว์รูมที่เป็น Denza นะครับคือแยกโชว์รูมกันเลยคือ1ดีลเลอร์เนี่ยปัจจุบันเนี้ย1ดีลเลอร์จะมีอยู่ทั้งสิ้น5โชว์รูม5สาขาอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่พอจะมีข้อมูลอยู่บ้างคาดว่านะครับจะมีดีลเลอร์เปิดทั้งหมด9โชว์รูมในระยะแรกนะครับสำหรับการทำตลาดแบรนด์ Denza นะนี่ถือว่าเป็นแบรนด์หรูนะครับอันนี้ก็ขับเคลื่อนกันออกมาแล้วคือจริงๆคันนี้ต้องบอกว่ามันเหมาะกับการไปนั่งทางด้านหลังมากกว่านะครับแต่ว่าด้วยเงื่อนไขการขับขี่เราก็มาทดลองขับให้ดูกันก่อนคือเล่าแบบตั้งแต่ต้นนี้จริงๆเมื่อวานก็แอบขับมาแล้วล่ะก็ใช้คำว่ารถมาในโทนค่อนข้างนุ่มครับแน่นอนว่ารถใหญ่แบบนี้ลักษณะของการเป็นรถนั่งอเนกประสงค์เน้นความสะดวกสบายในการขับขี่การนั่งทางด้านหลังนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าแน่นอนการขับขี่ก็มันจะต้องมีผลมาจากการขับขี่ด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยถ้าระบบมันเซตมาไม่ดียังไงมันส่งผลต่อคนนั่งแน่นอนแต่ถ้าระบบเซตมาดีก็จะส่งผลที่ดีต่อคนนั่งด้วยเช่นเดียวกันเรามาทดลองขับกันดูครับคือถ้ามองในมุมของความแรงเนี่ยไม่แรงนะครับไม่ได้เป็นรถแรงแบบพุ่งพ่านอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าพละกำลังพอไหมนี่ถือว่าเพียงพอและรถมาโทนนุ่มนะครับนุ่มแบบนุ่มเงียบด้วยนี่เดี๋ยวดูนี่คือโค้งแรกโค้งลงเนินของสนามพีระครับผมมาด้วยความเร็วประมาณเกือบ60นะครับเนียนเลยอย่างว่าถนนมันจะค่อนข้างเรียบนะครับและอันนี้คือโค้งยูเทิร์นครับใส่ป้าความเร็วที่เราใช้เนี่ยตอนนี้คือ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่การโยนตัวมีแต่ไม่เยอะมากนี่อัตราเร่งดีมากเนี่ยกดปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับนี่เพราะอย่างคันนี้ก็สเปคตัวมอเตอร์เป็นตัวมอเตอร์คู่นะ370แรงม้านะครับ470นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดนี่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยเบรกพอดีเท้าน้ำหนักเนี่ยกำลังดี
ไม่ต้องทำความคุ้นเคยเลยสำหรับผมนะผมแบบโอเคเลยกับน้ำหนักเบรกแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปจะเป็นสถานีสลาล่มครับเบรกเนี่ยเขามีเอาตัวออโต้เบรกโฮนะเปิดไว้ด้วยอันนี้ช่วยให้ผ่อนคลายเวลาที่ใช้งานในเมืองนะครับเราไม่ต้องมาเอาเท้าคาไว้ที่เบรกนะครับพวงมาลัยเบามากเบามือแบบเบามือสุดๆเลยนะครับเบาแบบเบาเลยอ่ะบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับแต่ถ้าเป็นพนักงานขับรถนี่ผมบอกเลยว่าก็ต้องมาทำความคุ้นเคยของตัวพวงมาลัยกันสักหน่อยนี่วิ่งด้วยความเร็วประมาณ45มันก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงการโยนสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้กดหนักแต่นี่เดี๋ยวมาดูตรงโค้ง S คือจริงๆมันเป็น racing line อะเนาะแต่เราไม่ได้ขับแบบ racing line เราขับแบบมนุษย์ธรรมดาปกติทั่วไปจำลองการใช้งานนะเนี่ยครับก็จังหวะที่เบี่ยงอย่างเงี้ยก็มีแรงเหวี่ยงนะเนี่ยก็รู้สึกได้นี่ได้ยินเสียงยางเอ็ดอาร์บนพื้นผิวถนนเนาะเนี่ยครับแรงเหวี่ยงมีเพราะอย่างว่ารถมันไซส์ใหญ่มวลมันใหญ่บอกสิ่งที่เราจะบอกได้จากการขับแบบนี้คือรถช่วงล่างมาในโทนค่อนข้างนุ่มแล้วก็ควบคุมง่ายพวงมาลัยเบาอัตราเร่งดีนะครับไม่พุ่งมากจนเกินไปนักนะครับแต่ช่วงล่างที่มาโทนนุ่มแบบนี้จากที่ลองขับเมื่อวานนี้นะครับที่บนผิวถนนแบบธรรมดาปกติทั่วไปถือว่าทำได้ดีถือว่ามาดีไม่ถึงกับย้วยแต่เรายังไม่ได้ลองความเร็วสูงเราลองในพื้นที่จำกัดนะครับความเร็วแบบประมาณหนึ่งแต่เนี่ยเดี๋ยวผมลอง0 ถึง 100ลองอัตราเร่งแบบแรงๆดูนะครับนี่ครับไปเนี่ยความเร็วสูงสุดที่เราจะทำได้ตรงนี้ก็แค่0 ถึง 100นี่95 9 100แล้วก็ถือว่าไวดีถ้าเป็นความเร็วสูงเนี่ยเรายังไม่แน่ใจเรายังตอบไม่ได้ว่าความเร็วมันคือเราได้แค่อัตราเร่งนิดเดียวสั้นๆนะครับให้ความรู้สึกเบื้องต้นคือนุ่มนวลนะครับรถมาโทนนุ่มนวลแล้วก็ควบคุมง่ายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรัศมีวงเลี้ยวแคบนะกับรถถนน4 เลนได้นี่คือหนึ่งในข้อดีของเจ้าเดนซ่าคันนี้เลยทำให้ดูประมาณนี้บอกเลยว่ารถมาโทนนุ่มนะครับเป็นความนุ่มนวลที่รู้สึกว่ามันก็หนักแน่นดีนะเหลือแค่ตอนขับด้วยความเร็วสูงกับทางยาวๆ cruising ในลักษณะของการใช้งานเดินทางข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่เรายังไม่รู้ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ยสบายๆอยู่แล้วพวงมาลัยเบากับลักษณะของตัวรถที่คอนโทรลง่ายๆนะครับความเร็วต่ำๆเนี่ยดีแล้วนะครับเหลือแค่ความเร็วสูงๆตอนเดินทาง cruising ยาวๆอันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะถ้าเป็นพวงมาลัยขวานะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะเซตติ้งแบบนี้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวช่วงล่างและนี่ครับการนั่งทางด้านหลังของเจ้าเดนซ่า D9 ก็เป็นการขับในสนามพีระเซอร์กิตนะถนนจะค่อนข้างเรียบนะครับและเนี่ยมาโทนนุ่มเลยจังหวะเข้าโค้งอะไรต่างๆมีแรงเหวี่ยงไหมมีแต่ไม่เยอะมากถือว่าช่วงล่างแบบนี้ยอมรับได้นะครับความเร็วไม่ได้สูงมากตะกี้ขับมาความเร็วประมาณ100ก็ถือว่าทำได้ดีเลยกับถนนที่เป็นผิวในสนามแข่งนะครับแล้วการเหวี่ยงตัวเวลาที่อยู่ในสถานีสลาล่มนี่อันนี้ตัวโค้ง 100R นะครับแล้วเดี๋ยวดูจังหวะเบรกนะครับนี่เบรกเนียนดีแล้วเดี๋ยวดูจังหวะเวลาที่เรานี่ครับสลาล่มดูการเบี่ยงตัวของเรานี่ความเร็วสูงนะประมาณ60เนาะประมาณ60เนี่ยเบี่ยงประมาณนี้ถามว่าเวียนหัวไหมไม่นะครับแต่ถามว่ารับรู้ถึงแรงเบี่ยงได้ไหมชัดเจนนะครับกับนี่ถือว่ารถเอาอยู่นะคอนโทรลดึงพวงมาลัยแรงๆแล้วกลับมาปุ๊บอยู่นิ่งเลยนะครับไปอีกหนึ่งคันครับคันนี้ Sea Lion 7 ครับไปนี่นะพวงมาลัยขวาแล้วก็หมายความว่ามีโอกาสสูงมากนะครับในการที่จะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยนะเพราะว่าพวงมาลัยขวาเสร็จแล้วเย้ก่อนจะไปขับทบทวนสเปคกันสั้นๆนิดนึงนะสเปคยาวๆขอให้ย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ลงรายละเอียดเอาไว้นะครับ Sea Lion นี่ก็ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ
4 wheel drive motor คู่ 522 แรงม้าโดยประมาณนะส่วนแรงบิดสูงสุด670 นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าผมจำไม่ผิดคือ 4.5 วินาทีก็ถือว่าโหดอยู่กับ SUV ไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับถามว่าไซส์ใหญ่ไหมใหญ่นะใหญ่กว่า CR-V แน่นอนนะครับและมุมมองทัศนวิสัยต่างๆมาในทรงสปอร์ตนะตัวกระจกบานหน้านี่ค่อนข้างแบนราบหน่อยส่วนกระจกบานท้ายนี่เล็กๆแคบๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับจะนิดเดียวจะเห็นแบบน้อยๆในสไตล์ของรถสปอร์ตถ้ามองว่าคู่แข่งคือใครเอาเป็นว่าผมเดานะคาดว่าไซส์เนี่ยมิติตัวถังเนี่ยน่าจะอยู่สู้กับพวกอวตารได้นะครับไซส์แล้วถ้ามองถึงพิกัดกำลังเนี่ยสู้ได้แน่นอนระดับ500แรงม้านะจานเบรกใหญ่มากล้อและยางให้มาดีให้มิชลิน Primacy Sport EV ว้าวเดี๋ยวมาลองกันดูกับการขับแบบเต็มๆขออนุญาตใส่โหมด normal นะครับเมื่อกี้เขาใส่โหมด Sport เอาไว้ตอนนี้ผมขอเป็น normal นะครับมาพร้อมแล้วไปได้โอ้โหดึงน่ากลัวพุ่งเมื่อกี้นี่คือน่ากลัวมากมันพุ่งแรงมากครับนี่60 70 80 90ขึ้นเร็วมากครับความเร็วเนี่ยคือเรากดปุ๊บมาเลยนะครับเดี๋ยวดูโค้งนี้การเข้าโค้งเกาะโค้งอยู่นะเกาะดีนะนี่ความเร็วประมาณ60นะครับแต่เดี๋ยวจะมาออกกดเต็มมาครับนี่แค่โหมด normal นะครับ100แล้วเนี่ย110 120เบรกนิดนึงนะครับเบรกน้ำหนักทำมาดีครับชอบเบรกน้ำหนักนี้ผมชอบหัวตาเร่งนี่เสียวนี่ครับโอ้โหว้าวเดี๋ยวมาดูสถานีสลาล่มไปครับนี่ครับโอ้โหออกตัวนี้พุ่งดีมาก500กว่าแรงนี่โอเคนี่ดูเห็นการโยนตัวผมแม้น้อยเลยนะนี่ความเร็วอยู่ประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเกาะถนนดีเลยครับนี่ช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้างเฟิร์มครับเพราะจริงๆก็แอบขับบนถนนธรรมดามาแล้วนะครับนี่นะช่วงล่างมาเฟิร์มเลยอะแล้วแต่ความแรงของเขาเนี่ยแรงมากแรงจนแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าเราหวาดเสียวด้วยความรู้สึกเราเองนะครับเพราะว่ามันดึงทีเนี่ยมันวูบเลยนะครับเดี๋ยวจะไปลอง0 ถึง 100ให้ดูนะครับก็0 ถึง 100ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด4.5 วิก็โหดนะจังหวะการโยนตัวมีเยอะอยู่เหมือนกันจังหวะที่เราเข้าโค้งอย่างว่าพอรถมันแรงความเร็วมันสูงตัวรถมวลมันใหญ่เพราะฉะนั้นเวลาการโยนก็จะมีสูงนะครับมา0 ถึง 100ไปกดนะดึงหลังติดเบาะเลยนี่โหมดธรรมดานะ70 90 100แล้วโหถึง100ไวมากนี่120ไม่รู้ว่ากี่วิแต่ว่านี่โหมด normal นะครับเราไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตถ้าโหมดสปอร์ตจะแรงกว่านี้นะครับตัวนี้ราคาจำหน่ายในประเทศจีนถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ที่ประมาณ1,200,000 บาทนะครับถ้ามาขายในเมืองไทยแน่นอนว่าอาจจะต้องแพงกว่าราคาจำหน่ายที่ประเทศจีนนะอันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างภาษีและการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับตรงนี้เป็นโซนที่มีคนเยอะเราก็จะขับช้าๆไปเรื่อยๆความรู้สึกในการขับขี่ที่ขับถนนจริงนะทางที่เป็นคอนกรีตนะครับก็ค่อนข้างดีค่อนข้างประทับใจช่วงล่างมาโทนที่อาจจะแข็งแต่ไม่กระด้างนะครับเนี่ยนะการทรงตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าจังหวะเข้าโค้งด้วยมวลที่ใหญ่ก็จะมีการโยนอยู่พอสมควรถ้ารถทางตรงวิ่งไปเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับการเต้นอะไรต่างๆนี้มีบ้างแต่ไม่เยอะมากทำได้ค่อนข้างดีคือมันจะมีแค่ช่วงอัตราเร่งที่ถ้าเรากดหนักปุ๊บมันจะวาร์ปแล้วมันจะหวาดเสียวหน่อยสำหรับรถระดับ500แรงม้าแบบนี้นะครับแล้วมวลใหญ่รถใหญ่กับความแรงอย่างนี้ก็เอาเป็นว่าตัวล้อและยางเบรกช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างสัมพันธ์กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงซะถ้ากดแรงเนี่ยมันจะวูบนิดนึงนะครับมันจะแบบหายใจลึกพอรถมันแรงมากจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่ช่วงล่างเอาไม่อยู่ไม่ใช่เบรกเอาไม่อยู่นะมันเอาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องทำความคุ้นเคยกับเขาสักหน่อยถัดไปอีกหนึ่งรุ่นครับนี่คือ BYD M6 นะคันนี้ก็
มอเตอร์ 204 แรงม้านะ แรงบิดสูงสุดก็ 310 นิวตันเมตร คุ้นๆกันใช่ไหมตัวเลขแบบนี้ ใช่ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในเจ้า Atto 3 นั่นเองนะครับ ส่วนโครงสร้างพื้นฐานหลายคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะว่ามาจากเจ้าตัว E6 นะครับ E6 ก็มีเวอร์ชันที่เป็นแท็กซี่มีเวอร์ชันที่เป็นรถตู้ส่งของนะครับแพลตฟอร์มเนี่ยก็คืออ้างอิงกันมาแต่ว่าพัฒนาต่อยอดกันมาเพื่อเป็นรถยนต์นั่งมีการปรับปรุงช่วงล่างปรับเปลี่ยนมอเตอร์ ปรับนู่นนี่นั่นให้มันมาเป็นตัวใหม่มีความไฉไลมากขึ้นนะครับนี่ดูสิ่งต่างๆที่เขาให้มาพร้อมแล้วไปสำหรับเจ้า M6 นี่ก็ได้พวงมาลัยขวามาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวงมาลัยขวาแล้วนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่จะทำตลาดในเมืองไทยจะเปิดตัวทันภายในปีนี้ไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันครับเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งปี6 เดือนนะครับ6 เดือนเนี่ยเดี๋ยว BYD จะเปิดอีก4 รุ่นนะโอ้โหสนุกสนานบันเทิงอย่างแน่นอนครับนี่ความรู้สึกแรกเลยนะพวงมาลัยมาน้ำหนักเบามือมากทัศนวิสัยโอ้มาดีนะคือผมก็เคยขับ E6 มาแล้วนะครับชัดทุกมุมมองกระจกบานหลังก็ใหญ่อันนี้มาแบบดีเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขับเป็นยังไงบ้างความลับก็คือผมขับมาแล้วเป็นรถที่ผมชอบมากในบรรดา4 คันที่เราขับกันวันนี้ครับคันนี้ผมชอบที่สุดแล้วช่วงล่างต่างๆอะไรนี่คือมาแบบโอ้โหมาดีเลยมาโทนแบบหนึบเนี่ยหนึบแน่นดีเมื่อวานนี้คือขับแบบทางปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับแบบใช้งานในชีวิตประจำวันนะส่วนวันนี้เราขับแบบในสนามตรงนี้นี่นะความเร็วอยู่ประมาณ40 50 60กดเข้าไปโอ้ยพอกดปุ๊บมีแรงดึงนะเนี่ยขึ้นมา80 90 100นึงแล้วอ่ะเบรกเบรกอยู่นี่ชะลอนิดนึงความเร็วอยู่ประมาณ60จริงๆตรงเนี้ยได้ถึงประมาณ100นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวรถเป็นทรงแบบ MPV อเนกประสงค์แบบนี้เราจะมาใส่ความเร็วสูงๆก็คงไม่ใช่นะครับเบรกเอาอยู่เดี๋ยวจะเป็นสลาล่มนะครับอ่ะเบรกก็สนิทดีภาพรวมการขับขี่ของคันนี้เหมาะมากจริงๆกับรถของครอบครัวอเนกประสงค์พื้นที่ใช้สอยเยอะนั่งได้6 คน7 คนจริงๆนะครับจะ7ได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่นั่งของเบาะแถว2นะครับว่าแถว2เนี่ยเขาจะเซตเป็นแบบกัปตันซีทก็คือจะได้6ถ้าเป็นแบบเบาะทั่วไปก็จะได้7นะครับอ่ะมาดูการขับแบบสลาล่มพวงมาลัยเบามือนี่ตัวรถยนต์ตัวน้อยนะนี่ดูสิเนี่ยความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาดูนี่การเข้าโค้ง S1 ความเร็วอยู่ที่ประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคอนโทรลง่ายควบคุมดีบอกแล้วว่าช่วงล่างคันนี้ถูกจริตผมนะครับเนี่ยมาในโทนที่ถูกใจนี่ใช้คำว่าถูกใจนะนี่ฟ้าเนี่ยคอนโทรลง่ายกว่าตัว C Lion 7 อีกนะครับเนี่ยดูครับเห็นไหมแต่พวงมาลัยเบาพอๆกันกับ C Lion ครับเบรกใกล้เคียงกันน้ำหนักเบรกของตัว M6 กับ C Lion เนี่ยคือหมายถึงการที่เอาอยู่กับพละกำลังที่มีอยู่เนี่ยอันนี้ถือว่าเอาอยู่ทั้งคู่พอๆกันแต่ถามว่าเบรกเนี่ยมันหนึบเท่ากันไหมก็คงไม่ใช่เบรกพอร์ตเท่ากันไหมไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าขนาดของเบรกกับพละกำลังของมอเตอร์เนี่ยมันสอดรับสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีถ้าเบรกมันดีเกินไปมันก็เบรกหัวทิ่มหรือถ้าเบรกเซตมาแบบย่อหย่อนไปนิดนึงมันก็จะเบรกไม่อยู่นี่100แล้วครับโอ้แล้วก็เบรกเนี่ยอยู่ความเร็วไม่พุ่งพ่านมากไม่ได้ดึงไม่ได้กระชากแบบตัว C Lion อันนี้ผมถึงบอกว่าเหมาะกับการเป็นรถอเนกประสงค์ของครอบครัวครับนี่ U-turn ให้ดู U-turn แบบ4 เลนสบาย4 เลนในที่นี้คือเนี่ยกลับรถ4 เลนนี่คือง่ายๆสบายๆไม่ต้องพะวงเลยรัศมีวงเลี้ยวแคบดีครับสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวเป็นราคาคาดเดาจากผมนะคาดว่าน่าอยู่แถวๆร้านต้นๆน่าจะเหมาะสมนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับเจ้า E6 ก็คือสเปคเดียวกันแต่ว่าก็คืออยู่ในพื้นฐานใกล้เคียงกันแต่คันนี้น่าจะใส่อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยใส่มาให้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นราคาอาจจะย่อหย่อนกันลงมาหรือจะสูงกว่ากันนิดหน่อย
เดี๋ยวรอดูตอนเปิดตัวแล้วก็การวางตำแหน่งของผลิตภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนั้นจะมีไฟนอลกันอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะวางโปรดักต์ไว้ตำแหน่งไหนนะครับเพราะโดยขนาดตัวถังแน่นอนว่าใหญ่กว่าเจ้า Atto 3นะครับมอเตอร์อาจจะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆอะไรเนี่ยถ้าใส่มาให้เยอะกว่าหรือใกล้เคียงกันแล้วตัวถังได้ใหญ่กว่าราคาค่าตัวก็อาจจะสูงกว่าได้สำหรับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Atto 3นะครับอันนี้ในมุมของผมนะอันนี้ส่วนสุดท้ายแล้วพอถึงเวลาที่เขาวางจำหน่ายจริงเปิดตัวจริงมาดูกันว่าผมจะทำนายแม่นแค่ไหนนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยตัวรถเนี่ยผมมีรีวิวอีก1รีวิวไว้ให้นะครับสำหรับอันนี้เป็นการขับแบบรวมๆของทุกรุ่นนะครับและคันสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือเจ้านี้ครับน้องเล็กสุด BYD Seagull นี่นะคันนี้ก็บอกแบบนี้ครับว่าอยู่ในระหว่างการพัฒนารุ่นพวงมาลัยขวานะครับก็เราก็เลยต้องมาขับพวงมาลัยซ้ายกันอยู่เอาเป็นว่าถ้าชอบถ้าอยากได้บอกมาในคลิปเลยคอมเมนต์มาเลยนะครับเพราะคอมเมนต์ของคุณจะส่งผลต่อการพัฒนารุ่นพวงมาลัยขวาของเจ้า Seagull เขากำลังศึกษาตลาดอยู่ว่าจะทำตลาดได้หรือไม่อย่างไรนะครับเข้ามาอยู่ในเจ้า Seagull เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่างที่บอกไว้ครับในความเป็นจริงเราขับแบบทางปกติทั่วไปมาแล้วนะแอบนะครับและเดี๋ยวคราวนี้จะเป็นการขับในสนามนะตำแหน่งเกียร์เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะที่มือนี่แปลกดีคือคุณจะไม่เห็นคันเกียร์อยู่ตรงกลางนี้จะมาอยู่ตรงนี้โอ้ถือว่าแปลกแต่ดีผมชอบเดี๋ยวมาเล่นให้ดูตอนท้ายนะครับไปนี่โค้งแรกนะใส่กันมาแบบเต็มนี่โอ้แรงไม่ได้ตะกี้แรงไปหน่อยประมาณ70ปุ๊บต้องเบรกเอาอยู่นะครับนี่ต่อไปเป็นโค้งยูเทิร์นครับนี่ความเร็วประมาณ50กว่า60โอ้เหวี่ยงมากกว่าคันอื่นๆที่เราขับมาทั้งหมดเลยแล้วเราสัมผัสได้ถึงผิวถนนเรารู้สึกได้ถึงผิวถนนมากกว่าคันอื่นๆเช่นเดียวกันครับอย่างว่านะคันอื่นราคาเหยียบล้านทั้งสิ้นมีคันเนี้ยที่ราคาก็อยู่ประมาณ 4-5 แสนนะครับถ้าขายในจีนเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยขายอยู่ 350,000อันนั้นมันตัวเริ่มต้นนะตัวที่ใส่ฟังก์ชันออปชั่นครบยังไงก็ราคาสูงกว่านะครับในความรู้สึกเราเนี่ยบอกเลยว่าเทียบกับพวก Eco Car ได้สบายสู้กับ Eco Car ได้เบรกทำความคุ้นเคยกันนิดนึงเบรกเนี่ยจะต้องกดหนักหน่อยนะครับทำความคุ้นเคยหน่อยต่างจาก3คันเมื่อกี้ที่ผมขับมาเลยอัตราเร่งเนี่ยไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับไม่พุ่งแต่เป็นรถที่รถเล็กคล่องตัวขับสนุกเอาเป็นว่าถ้าขับแบบสลาลมเมื่อกี้ถือว่าสนุกเลยครับความเร็วอยู่ประมาณ50กว่านี่นะฟ้าบนี่ครับเป็นรถขับสนุกนะดูตัวเลขพละกำลังไม่เยอะแต่ถือว่าลงตัวพอดีสำหรับผมนะผมว่าแรงกว่านี้มันจะคอนโทรลยากแต่ตอนเนี้ยถ้าความแรงประมาณนี้เราคอนโทรลได้เอาอยู่กำลังดีครับนี่ความเร็วประมาณ80นะครับเนี่ยเหมาะกับตัวช่วงล่างเขาแล้วนี่ได้ยินเสียงเย็นอาร์ดเนี่ยคือเหมาะพอดีนะครับไม่แรงมากบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาในโทนที่แรงพุ่งพ่านเหมือนคันอื่นๆนะครับมาแบบรถเล็ก Eco Car ขับสบายๆมันจะคนละรูปแบบนะซื้อรถเนี่ยเลือกใช้ให้ตรงกับลักษณะของการใช้งานตรงกับลักษณะของตัวรถที่เขาสร้างมานะครับไป0-100ลองดูเนี่ยกดแล้วมันไม่มามันจะค่อยๆขึ้น40 50 60 70แล้ว80 90ไม่ถึง100นะถึงจุดเบรกที่เราต้องเบรกแล้วได้ประมาณ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่ถึง100เพราะว่าเขาต้องเซฟตี้เอาไว้นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับพวงมาลัยน้ำหนักเบามือรถเล็กอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยรัศมีวงเลี้ยวแคบแน่นอนนะครับและความคล่องตัวคือจุดเด่นที่สุดนะครับช่วงล่างไม่ตึงตังแต่ถามว่าเกาะเท่า3คันที่ขับมาไหมไม่แน่นอนครับมันยังมีความบุ้งบั้มอยู่นะครับแต่ถือว่าทำได้ดีในสำหรับรถเล็กสู้กับบรรดา Eco Car ได้สบายนะถ้ามาจริงๆเนี่ยต้องอยู่ที่ราคาค่าตัวแล้วล่ะครับว่าจะมาเท่าไหร่เพราะว่ามันมี
เงื่อนไขหลายๆอย่างผมใส่ไว้ให้กล่าวไว้ในคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับก็ลองไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนตรงนี้ก็ทบทวนสั้นๆง่ายๆมันคือเรื่องราวของเงินสนับสนุนจากภาครัฐนโยบายสนับสนุนของภาครัฐของไทยนี่แหละครับคือทำยังไงให้มันแมชกันให้มันพอดีกันนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของภาครัฐเราเองต้องการแบตเตอรี่ขนาด50กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้ส่วนลด 150,000 บาทนะตามโครงการ EV 3.0 สำหรับการผลิตในประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอลุ้นว่ารุ่นพวงมาลัยขวาเนี่ยจะผลิตออกมาไหมทำออกมาแค่ไหนอย่างไรคาดว่าปีนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเพราะอยู่ในระหว่างการเจรจาอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็ถ้าชอบอยากได้เจ้า Seagull คอมเมนต์มาให้ดูเป็นแนวทางคอมเมนต์ราคามาด้วยว่าอยากซื้อเนี่ยอยากซื้อเท่าไหร่อยากได้สเปคประมาณไหนอย่างไรเพื่อจะเป็นข้อมูลที่ทางทีมงาน BYD จากประเทศจีนมาเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่าแนวทางของคนไทยเองอยากได้ประมาณไหนอย่างไรบอกกันมาได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว BYD Seagull เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาถ้าคอมเมนต์ดีๆแนวทางมาโทนค่อนข้างเป็นบวกเยอะก็บอกเลยว่ารุ่นพวงมาลัยขวาของไทยก็จะมาได้เร็วขึ้นนะครับเพราะดูแล้วแน่นอนเราขายรถเนาะถ้าสมมุติเป็นเราทำขายทำเป็นของที่มีคนต้องการซื้อเยอะๆเราก็อยากทำขายคอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้ถ้าคอมเมนต์มาในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แน่นอนใครจะอยากขายเขาก็คงไม่ดื้อดึงนะครับอันนี้เป็นสัจธรรมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองขับในคราวนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีความเห็นยังไงบอกกันมาเลยมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบไว้ให้สำหรับทุกคนนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับชอบไม่ชอบบอกกันมานิดนึงเจ้านกนางนวลจะได้มีโอกาสทำตลาดในเมืองไทยหรือจะได้มาประกอบในเมืองไทยหรือไม่อยู่ที่คอมเมนต์ของคุณครับ